รื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมกับไอ้ชาเมื่อได้ฟังแล้วยิ้มไม่ออกเหมือนเรื่องอื่นๆครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับผมสองคนเลยมาลองฟังกันดูครับหลวงตาท่านหนึ่งซึ่งท่านเดินธุดงค์มาพักที่วัดป่าอยู่หลายวันแล้วเล่าให้ผมกับไอ้ชาฟังว่าในสมัยหนึ่งสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กอายุประมาณ9 ขวบในหมู่บ้านของท่านมีลุงคนหนึ่งชื่อลุงกาแกเป็นพ่อม่ายอยู่คนเดียวไม่มีลูกเต้าลุงกาเป็นพรานนกมือฉมังเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นนกเล็กนกใหญ่ถ้าแกหมายตาไว้จะไม่มีรอดเงื้อมมือของแกไปได้เลยครับแต่ที่ลุงกาเรื่องลือชื่อและสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับแกมากที่สุดก็คือนกกระจอกย่างครับนกกระจอกย่างของแกขึ้นชื่อเรื่องความหอมอร่อยกรอบรสชาติอูมามิเลยก็ว่าได้ดังนั้นลุงกาเลยจับนกกระจอกมาย่างขายให้กับชาวบ้านซึ่งทุกเช้าทุกเย็นจะมีคนไปเข้าคิวรอซื้อนกกระจอกของแกเป็นแถวยาวเลยด้วยรสชาติที่ไม่เหมือนใครอร่อยเวอร์วังไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนชาวบ้านก็ทนรอได้ซึ่งบางคนก็ไปเข้าคิวช้านกก็จะหมดก่อนอดกินตอนเช้าก็ต้องรีบไปเข้าคิวให้เร็วขึ้นอาหารถ้าอร่อยไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนไม่ว่าจะอยู่ใกล้แค่ไหนเมื่อชื่อเสียงดังกระชอนทุกคนก็ต้องดันด้นมานกกระจอกย่างของลุงกาก็เหมือนกันครับชื่อเสียงโด่งดังไปไกลหมู่บ้านใกล้เคียงหรือแม้แต่ในตัวอำเภอก็หลั่งไหลออกมาเพื่อที่จะได้ลิ้มลองรสชาติอันแสนอร่อยของนกกระจอกย่างของลุงกาครับเมื่อมีผู้บริโภคต้องการเป็นจำนวนมากจำนวนนกกระจอกก็จะต้องมีเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เพียงพอต่อผู้บริโภคเหมือนกันดังนั้นการล่าของแกก็ต้องเพิ่มถี่ครั้งขึ้นกว่าเดิมแถมแกประกาศรับซื้อนกกระจอกจากชาวบ้านที่หามาขายให้แกได้ในราคาสูงทำให้ชาวบ้านออกล่าจับนกกระจอกมาให้แกหลายคนหนึ่งในนั้นก็รวมถึงหลวงตาที่เล่าเรื่องให้พวกผมฟังด้วยครับแต่ลุงกามีข้อแม้ว่าจะซื้อแต่เป็นตายแล้วไม่ซื้อดังนั้นการจับจึงต้องเป็นการดักจับด้วยตาข่ายหรือกรงดักนกเท่านั้นในการทำนกกระจอกย่างของลุงกาเขาจะทำในครัวไฟของเขาไม่ให้ใครเห็นเสร็จแล้วจึงเอาใส่ภาชนะออกมาขายให้กับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเคล็ดลับสูตรลับของแต่ละคนเพียงแต่ได้กินนกกระจอกย่างแสนอร่อยจนเกินจะห้ามใจก็เพียงพอแล้วหลวงตาเล่าว่าท่านบังเอิญไปเห็นกรรมวิธีอันแสนโหดร้ายของลุงกาตอนนั้นท่านเอานกไปส่งให้ลุงกาตอนเช้ามืดและได้เห็นวิธีการฆ่านกกระจอกเพื่อนำไปทำเป็นนกกระจอกย่างของแกเมื่อหลวงตาตอนนั้นเห็นถึงกับยืนขาแข็งกลืนน้ำลายลงคอฝืดๆเลยกรรมวิธีของลุงกาก็คือก่อไฟให้ลุกแรงๆแล้วจะมีเหมือนตะแกรงห่างๆแต่ไม่ห่างมากไม่ให้นกกระจอกร่วงลงไปในเตาไฟมีที่ครอบจับยื่นออกมาข้างๆพอให้จับพลิกไปพลิกมาได้หลวงตาเล่าว่าลุงกาจะล้วงมือเข้าไปจับเอานกกระจอกที่ขังไว้ในกรงตาข่ายทีละ 4-5 ตัวจับยัดเข้าไปในตะแกรงเหล็กของแกแล้วก็เอานกกระจอกเป็นเหล่านั้นเผาไฟที่ในเตาที่ไฟลุกแรงเต็มที่ของแกพลิกไปพลิกมาจนไฟไหม้ขนของนกกระจอกหมดตัวแล้วเทนกกระจอกที่ไฟไหม้ขนหมดแล้วลงในถังน้ำถังใหญ่ๆที่แกตั้งไว้ข้างๆเตาเมื่อได้จำนวนตามที่ต้องการแล้วก็ล้างเอาขนเอาควันที่ตัวนกออกให้หมดแล้วจึงใช้เหล็กตะขอสอดเข้าไปทางตูดนกลากไส้พุงออกมาให้หมดแล้วจึงได้ทำการปรุงรสและย่างตามสูตรของแกครับเมื่อหลวงตาเห็นท่านบอกว่านกที่ท่านจับมาได้ในวันนั้น20-30 ตัวท่านนำไปปล่อยเข้าป่าทั้งหมดเลยเพราะทนเห็นความโหดร้ายนั้นไม่ได้ตอนนั้นแม้ว่าท่านจะเป็นเด็กท่านยังคิดเสียใจเลยว่า 2-3 ครั้งแล้วที่ท่านนำนกมาขายให้ลุงการวมกันเป็น100-200 ตัวมันน่าสงสารซะเหลือเกินเวลาผ่านไปได้ประมาณ3 ปีนกกระจอกที่ลุงการนำมาย่างนั้นมากมายจนนับไม่ถ้วน
แต่ด้วยในสมัยก่อนนั้นป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่มากสัตว์ป่าก็มีเยอะแยะมากมายนกกระจอกก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนมันไม่เคยลดจำนวนลงเลยทำให้กิจการของลุงกาบูมขึ้นเรื่อยๆแม้แต่งานบุญงานบวชหมู่บ้านใกล้ๆก็ต้องมาสั่งให้ลุงกาทำนกกระจอกย่างไว้ให้เมื่อมีงานบุญงานบวชนกกระจอกก็ต้องเพิ่มจำนวนการตายขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณอยู่มาวันหนึ่งกลางเดือนมีนาคมที่อากาศเริ่มจะร้อนอบอ้าวขึ้นแต่ก็ยังไม่ร้อนถึงขนาดในปัจจุบันนะครับเพราะป่าไม้ยังมีอยู่เยอะร้อนก็ไม่เผ็ดแสบเหมือนในสมัยนี้แดดก็ไม่แรงกล้าปานจะเผาผลาญเราเหมือนในปัจจุบันจู่ๆชาวบ้านรอบๆบ้านของลุงกาก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของลุงกาเรียกให้ช่วยเมื่อชาวบ้านใกล้เคียงวิ่งมาที่บ้านของลุงกาก็ต้องตกใจเพราะกลัวไฟของลุงกาเกิดไฟไหม้ขึ้นทุกคนหิ้วกระป๋องกระแป๋งคลุน้ำวิ่งเข้าไปช่วยกันดับไฟที่บ้านของลุงกาปรากฏว่ากลัวไฟเสียหายไม่เยอะแยะอะไรแต่ที่แขนของลุงกาทั้งสองข้างรวมทั้งขาทั้งสองข้างของแกโดนไฟลวกเป็นแผลเวอะหวะชาวบ้านช่วยกันปฐมพยาบาลเอาสมุนไพรทาให้พันแผลไว้เรียบร้อยซึ่งก็ดูว่าเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ในวันต่อมาทุกคนก็ไม่เห็นลุงกาออกมาขายนกกระจอกย่างของแกชาวบ้านจึงพากันเข้าไปเยี่ยมลุงกาที่บ้านสิ่งที่ทุกคนเห็นตอนนั้นคือลุงกานอนจับไข้หนาวสั่นอยู่ในบ้านแต่ไม่ห่มผ้าเพราะเมื่อชาวบ้านห่มผ้าให้แกก็จะถีบออกดึงออกร้องบอกว่าร้อนอยู่ตลอดเวลาซึ่งชาวบ้านก็คิดว่าแกคงร้อนแผลที่ถูกไฟลวกอย่างแน่นอนชาวบ้านที่เห็นสภาพของแกด้วยความสงสารก็ไปตามหมอมารักษาหายามาให้แกแต่แกเหมือนจะร้อนทุรนทุรายอยู่ตลอดเวลาหมอยาที่มีอยู่ในสมัยนั้นหลายคนก็หมดปัญญาแผลตามแขนขาก็ลุกลามไปไม่หยุดไม่นานก็พุพองจนทั่วตัวไม่เว้นแม้กระทั่งใบหน้าและข้างในปากหลวงตาเล่าว่าลุงกาทรมานอยู่นานรักษายังไงก็ไม่หายซ้ำร้ายแกพลัดตกจากบ้านลงมาแข้งขาหักทั้งสองข้างชาวบ้านมีแวะเวียนไปเฝ้าไปเยี่ยมบ้างแต่ไม่ตลอดเพราะทุกคนก็มีครอบครัวที่จะต้องดูแลทุกวันชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดของลุงการ้องด้วยความทรมานทุรนทุรายอยู่ไม่ขาดแต่แปลกที่ว่าแกไม่สิ้นใจตายสักทีแม้ว่าแกอยากจะตายแต่ก็ไม่ตายแกเคยผูกคอตายแต่เชือกขาดก่อนจะสิ้นใจ 2-3 ครั้งแล้วแกก็ไม่ตายต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นถึง3 เดือนกว่าและกลางเดือนสิงหาคมของปีนั้นแกก็สิ้นใจตายด้วยความทุกข์ทรมานสภาพของแกตายตาเหลือกลานเนื้อตัวเปื่อยเน่าผุพองมองดูยังกระซากศพเลยทีเดียวครับวันที่จะเผาแกนกกระจอกไม่รู้มาจากไหนเป็นร้อยเป็นพันมาเกาะอยู่รอบๆป่าช้าร้องกันให้สนั่นสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากพอเอาโลงตั้งไว้บนกองฟอนเผาไปได้สักพักโลงก็แตกศพของแกร่วงกลิ้งหลุนดำเป็นตอตะโกลงมานอนสงบนิ่งอยู่ที่พื้นสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่ไปร่วมงานศพเป็นอย่างยิ่งสัปเหร่อและชาวบ้านช่วยกันนำร่างของแกขึ้นเผาแต่ไม่ว่าจะหมดฟืนไปมากมายแค่ไหนไฟก็จะไหม้แต่เสื้อผ้าของแกแต่ร่างกายของแกไม่ไหม้สัปเหร่อทำทุกวิถีทางที่ว่าแก้อาถรรพ์แต่ก็ไม่สามารถเผาร่างของแกได้เลยครับจนทุกคนตัดสินใจฝังแกไว้ในท้ายป่าช้านั่นเองหลังจากนั้นอีก3 วันพอตกดึกชาวบ้านก็จะได้ยินเสียงร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมานดังมาจากป่าช้าทุกวันไม่มีเว้นนายบ้านและชาวบ้านได้นิมนต์พระไปทำพิธีทำบุญหลายครั้งต่อหลายครั้งแต่เสียงนั้นก็ยังไม่หายไปยังคงร้องโหยหวนทรมานอยู่อย่างนั้นจนหลวงปู่ที่วัดบอกว่ามันเป็นกรรมของเขาบุญที่พวกเราทำให้เขาคงได้รับยากเพราะมันเป็นกรรมหนักสาหัสสากันที่เขาสร้างมันขึ้นมาเอง
ใครก็ช่วยไม่ได้หลวงตาบอกว่าชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนนี้ทุกวันได้ยินอยู่นานจนมีเหตุให้ต้องอพยพออกจากหมู่บ้านเนื่องด้วยสงครามชาวบ้านทุกคนทิ้งหมู่บ้านย้ายหาที่ปักหลักปักฐานใหม่ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครได้ข่าวเกี่ยวกับเสียงร้องนั้นอีกเลยเมื่อหลวงตาเล่าจบไอชาก็ถามขึ้นว่าเขาจะรับกรรมอีกนานไหมครับหลวงตามองหน้าไอชายิ้มให้แล้วก็พูดขึ้นว่าลุงกาวเผาสดๆนกกระจอกไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัวเพื่อความสุขของชีวิตตัวเองไม่มองดูชีวิตของคนอื่นว่าจะทุกข์ทรมานแค่ไหนหลวงตาว่ามันคงหนักหนาสาหัสและนานแสนนานเลยละเมื่อหลวงตาพูดจบไอชาก็พูดขึ้นว่าแล้วทำไมหลวงตาบวชล่ะครับหลวงตายิ้มแล้วก็ตอบไปว่าสำนึกผิดเพราะเคยดักเอานกกระจอกไปขายให้ลุงกาถึง 2-3 ครั้งครั้งที่ 4บังเอิญเห็นวิธีการฆ่านกกระจอกของลุงกาเลยเอาไปปล่อยแต่ภาพที่แกเผานกกระจอกเหล่านั้นเป็นยังติดตาอยู่จนเท่าทุกวันนี้หลวงตาบวชอุทิศบุญให้นกกระจอกเหล่านั้นขออโหสิกรรมกับพวกมันเผื่อพวกเขาอโหสิกรรมให้พูดจบหลวงตาก็ลุกขึ้นเดินมุ่งหน้าไปยังทางจงกรมของท่านผมกับไอชามองตามหลังท่านไปพร้อมกับนึกคิดในใจว่ากรรมนี้น่ากลัวยิ่งนักเมื่อมันมาถึงเราจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยเหมือนแพ็กเกจที่คุ้มค่าคุ้มราคาแรงไม่ลดสปีดกำหนดเวลาไม่ได้ผมมองหน้าไอชาซึ่งมันก็คงคิดขยิดขยาดกลัวในเรื่องที่หลวงตาเล่าให้ฟังไม่ต่างจากผมอย่างแน่นอนครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ